สวัสดีเจ้าแม่สีจ่าราคาทองวันนี้ประจำวันที่9พฤษภาคมปี2568ราคาทองตามประกาศของสมาคมข้าวต้มข่ำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองโอราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ